จากคลิปที่แล้วที่ผมทำการเปลี่ยนพัดลมปุ่มกดเป็นแบบพัดลมรีโมทนะครับผมซึ่งก็ใช้ได้เรียบร้อยนะครับแต่ก็มีเพื่อนๆถามมานะครับว่าสามารถที่จะทำให้ใช้ได้ทั้ง2ระบบเลยไหมก็คือทั้งรีโมทแล้วก็ปุ่มกดเดี๋ยววันนี้ผมก็จะมาทดลองทำให้มันเป็น2ระบบโดยใช้เป็นสวิตช์6ขาอย่างนี้ต่อเพิ่มเข้าไปนะครับผมทำยังไงบ้างเดี๋ยวเราไปดูกันนะครับสวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Daddy's Tip ครับผมขั้นตอนแรกเราก็ต้องมาแกะกันก่อนนะครับโดยที่เราต้องถอดปลั๊กก่อนนะครับอย่าลืมนะครับผมคราวนี้เอาแบบเริ่มต้นเลยผมแกะทุกอย่างออกมาเลยนะครับโมดูลรีโมทก็จะเป็นตัวนี้นะครับผมแล้วก็ตัวสวิตช์6ขานะครับแล้วก็ข้างในพัดลมตรงนี้ก็จะเป็น2สายที่มาจากปลั๊กนะครับแล้วก็4สายนี้ก็จะมาจากมอเตอร์นะครับผมแล้วอันนี้ก็จะเป็นสวิตช์ปุ่มกดเดิมเดี๋ยวผมต้องทำการเจาะรูเพื่อที่จะติดตั้งสวิตช์ตัวนี้เข้าไปก่อนนะครับแล้วก็เจาะรูให้พอที่จะใส่สวิตช์เข้าไปได้นะครับแต่ว่ายังไม่ต้องใส่เข้าไปนะครับผมแล้วเราก็เจาะอีกรูหนึ่งเพื่อให้ตัวรับสัญญาณรีโมทพอจะโผล่ขึ้นมาได้นะครับขั้นตอนต่อไปเราจะเอาสายที่มาจากปลั๊กไฟบ้านนะครับเราก็จะสอดเข้าไปในรูของสวิตช์ตรงนี้ที่ตัวสวิตช์6ขานะครับผมจะหนีบเข้ามาตรงนี้ก่อนส่วนของสวิตช์6ขานะครับผมก็จะเอาสายลายที่มาจากปลั๊กไฟเอามาต่อที่ขาตรงกลางนะครับทางซ้ายก่อนแล้วก็ฝั่งของสายนิวตรอนที่เป็นสีฟ้านะครับก็จะต่อกับขาตรงกลางเช่นเดียวกันแต่ว่าเป็นอีกฝั่งหนึ่งนะครับคราวนี้เราก็เตรียมสายไฟมา4เส้นนะครับผมก็จะเอาข้างแดงนะครับมาอยู่กับสายลายแล้วก็ข้างดำนะครับมาอยู่กับสายนิวตรอนส่วนของ2ขานี้ก็เหมือนกันนะครับผมโอเคมาดูชัดๆนะครับเส้นสีน้ำตาลกับเส้นสีฟ้าเนี่ยก็จะเป็นสายที่มาจากปลั๊กแล้วผมก็จะเอาสายไฟมาต่อเส้นสีแดงกับเส้นสีดำโดยที่แยกกันต่อคนละข้างอย่างนี้นะครับเพื่อให้แน่นหนามากขึ้นแล้วก็บัดกรีติดไปเลยนะครับจากนั้นเราก็เอาทุกสายนะครับผมหยอดลงรูเข้าไปคราวนี้ที่ตรงสวิตช์นะครับบอกว่าผลักขึ้นจะเป็นรีโมทแล้วก็ผลักลงจะเป็นปุ่มกดนะครับหลังจากที่เราใส่เข้ามาแล้วเราก็จะทำการต่อกับเส้นภายในนะครับโดยที่สายที่มันมาจากมอเตอร์นะครับอันนี้สีขาวจะเป็นสายคอมมอนนะครับผมแล้วก็จะเอามาต่อกับขานี้โอเคอันนี้คือสายคอมมอนนะครับแล้วเราก็เอาสายสีดำที่ต่อจ้ำกับเส้นคอมมอนนะครับเอามาต่อที่ช่องคอมของโมดูลรีโมทนะครับผมต่อไปเราจะเอาเส้นสีแดงกับเส้นสีดำคู่ล่างนะครับเส้นสีแดงจะมาต่อที่ช่อง L ของโมดูลรีโมทนะครับเส้นสีดำก็จะมาต่อกับช่อง N นะครับแล้วก็เส้นสุดท้ายที่ต่อมาจากสวิตช์6ขานะครับก็คือเส้นสีแดงตรงนี้เราก็จะต่อเส้นสีแดงนี้มาที่ตรงสวิตช์ปุ่มกดนะครับผมเพื่อที่จะจ่ายไฟให้สวิตช์นะครับคราวนี้สายที่ต่อมาจากมอเตอร์นะครับจะมีสีแดงน้ำตาลแล้วก็ดำนะครับผมสีแดงคือเบอร์3น้ำตาลเบอร์2ดำเบอร์1นะครับคราวนี้ผมเริ่มจากสายสีดำที่เป็นเบอร์1ก่อนนะครับคราวนี้ผมก็จะเอาสายไฟอีกเส้นหนึ่งมานะครับผมเดี๋ยวผมก็จะทำการมัดรวมกันแล้วผมก็จะติดเข้าไปที่ขั้วของสวิตช์เบอร์1นะครับแล้วก็เอาสายจากมอเตอร์มาต่อตามเบอร์นะครับเบอร์1เบอร์2เบอร์3แล้วเราก็เอาสายไฟเส้นต่างหากนะครับผมมาจ้ำไว้แต่ละเบอร์ด้วยนะครับแล้วเราก็เอาเส้นที่จ้ำของแต่ละเบอร์นะครับเอามาเสียบกับตรงโมดูลรีโมทนะครับผมอย่างเช่นเส้นที่จ้ำจากเบอร์1นะครับเราก็จะเอามาเสียบกับช่องเบอร์1เส้นที่จ้ำจากเบอร์2แล้วก็เอามาเสียบที่ช่องเบอร์2แล้วก็สุดท้ายนะครับเส้นที่จ้ำมาจากเบอร์3แล้วก็เอามาเสียบกับช่องเบอร์3ขั้นตอนนี้เดี๋ยวเราก็จะบัดกรีทุกจุดนะครับผมเชื่อมให้เรียบร้อยนะครับเดี๋ยวเราหาที่ติดแผงวงจรก่อนนะครับผมสุดท้ายก็จะเหลือสายรับสัญญาณรีโมทนะครับแล้วก็จะใส่เข้าไปในรูที่เราเจาะเอาไว้ตรงจุดรับสัญญาณรีโมทมันก็จะโผล่ขึ้นมาอย่างนี้ที่เหลือแล้วก็ลองดูจัดสายให้เรียบร้อยหน่อยนะครับหลังจากที่ตรวจสอบความเรียบร้อยแล้วนะครับผมเราก็ปิดเข้าไปเลยแล้วก็ถ้าเกิดว่าเราเสียบปลั๊กนะครับสำหรับสวิตช์ตัวนี้เขาจะมีไฟด้วยนะครับผมแต่ถ้าเกิดว่ามาอยู่ตรงกลางเนี่ยเรายังทำอะไรไม่ได้นะครับผมถ้าเกิดว่าเราจะใช้ปุ่มกดนะครับที่ผมเซตเอาไว้ก็คือเรากดลงมาข้างล่างแล้วเราก็สามารถที่จะใช้ปุ่มกดได้นะครับผมทั้งเบอร์1เบอร์2แล้วก็เบอร์3แล้วก็ปิดได้ตามปกติเราก็จะใช้รีโมทไม่ได้นะครับแล้วถ้าเกิดว่าเราผลักขึ้นเราก็ใช้รีโมทกดได้กดอีกทีนึงก็เป็นเบอร์2กดอีกทีนึงก็เป็นเบอร์3
อย่างนี้แล้วก็ปิดได้เหมือนกันซึ่งถ้าเกิดว่ามันผลักไปที่รีโมทเนี่ยมันก็จะใช้ปุ่มกดไม่ได้เลยนะครับผมเพราะฉะนั้นไม่ต้องห่วงว่าเราอาจจะกดเบอร์2ทิ้งเอาไว้อย่างนี้แล้วเรากดไปรีโมทมันก็จะไม่ทำงานนะครับเห็นไหมฮะแต่ว่าอย่างหนึ่งก็คือมันไม่สามารถที่จะใช้พร้อมกันได้นะครับถ้าเกิดว่าเราจะใช้ปุ่มกดเราก็ต้องมาเปลี่ยนสวิตช์ก่อนเป็นปุ่มกดนะครับแล้วเราก็สามารถที่จะใช้ได้หรือว่าถ้าเกิดว่าเราจะใช้เป็นรีโมทแล้วก็ต้องเปลี่ยนสวิตช์มาที่รีโมทก่อนเราถึงจะใช้รีโมทได้นะครับผมแต่ถ้าให้ดีถ้าเกิดว่าเราไม่อยู่บ้านเราก็ถอดปลั๊กพัดลมเอาไว้ดีกว่านะครับผมแล้วก็ส่วนอุปกรณ์ทั้งสวิตช์6ขาแล้วก็รีโมทโมดูลพัดลมนะครับผมก็จะใส่ลิงก์เอาไว้ที่คำอธิบายใต้คลิปแล้วก็จะปักหมุดไว้ที่คอมเมนต์ด้วยนะครับผมเพื่อนๆอาจจะหาซื้อมาลองทำกันดูนะครับส่วนถ้าใครคิดว่าคลิปนี้ยุ่งยากไปหน่อยอยากจะต่อรีโมทอย่างเดียวจบนะครับผมก็จะใส่ลิงก์ของคลิปที่แล้วที่เป็นการใส่รีโมทโมดูลอย่างเดียวเอาไว้ที่คำอธิบายใต้คลิปด้วยนะครับผมถ้าหากว่าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์นะครับแล้วก็แชร์ให้เพื่อนๆท่านดูด้วยนะครับผมใครยังไม่กดติดตามช่อง Daddy Tip ก็อย่าลืมกดติดตามนะครับวันนี้ไปก่อนนะครับผมพบกันใหม่คลิปหน้านะครับสวัสดีครับ